ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับในวันที่26 มกราคมนะครับก็เป็นไปตามที่คาดไว้ว่าทำบูแฟกนะครับก็ปั๊มขึ้นไปเมื่อเช้าแต่วันนี้เนี่ยอาจจะเริ่มย่อแล้วหรือเปล่าก็ต้องเดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมาในส่วนของข่าวแรกก่อนเลยนะครับมาเวลไอรอนแมนอาร์ติสนะครับก็คือคนเขียนไอรอนแมนเนี่ยได้เข้าลองใช้ตัวเว็บ3เนาะในการใช้เขียนการ์ตูนแล้วนะครับก็น่าจะเป็นนวัตกรรมในอนาคตต่อไปแล้วกันดังนั้นเว็บ3ยังไงก็มานะครับใครอยากจะเข้าไปดูคอมิกของเขาก็ลองเสิร์ชหาตามนี้ได้เลยนะครับ Genesis Comic Trailer นะครับแล้วก็ดูภาพรวมๆแล้วนะครับหลายๆอย่างหลายๆตัวนะครับตอนนี้ผมมองว่าธุรกิจของ Web3 น่าจะเข้ามาสร้างแบบเรื่องของ NFT เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตมากขึ้นแน่นอนนะครับก็เรียกง่ายๆว่าคนที่เป็นอาร์ติสต์เขาก็ต้องมีช่องทางการขายของของเขาเนาะถ้าเกิดมันมีช่องทางไหนที่เปิดใหม่ให้เขาขายของได้มันก็น่าสนใจนะครับและอีกอย่างคือต้องบอกว่าอย่างบอเอฟแค่รูปลิงธรรมดามันยังขายได้นั่งไม่รู้กี่แสนนะครับกับถ้าเกิดเขาเอาผลงาน Marvel Iron Man ของเขาเนี่ยมาปล่อยขายเป็น NFT มันจะได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ลองมานั่งคิดดูก็มันก็น่าสนใจเนาะนะครับต่อมาในฝั่งคริปโตอินดัสทรีนะครับก็เจอนางอลิซาเบธวอร์เรนเข้ามาสกัดดาวรุ่งอีกแล้วนะครับเขาบอกว่ามันจำเป็นจะต้องมี security ที่มากขึ้นนะครับสำหรับทางด้านกลต.ที่จะต้องเข้ามาจัดการในส่วนของคริปโตนะครับก็จริงๆถามว่าดีไหมมันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละเพราะว่าธุรกิจตรงนี้แม่งรักกันบ่อยๆรักกันยาวๆรักกันอย่างยาวนานนะครับรักกันเรื่อยๆนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันเลิกรักกันแล้วมันสามารถจับได้ทวงเงินคืนได้ทุกอย่างกลับมาได้มันก็ดูน่าสนใจนะครับแต่ยังไงก็ตามผมก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าอเมริกามันไม่โปร่งใสอยู่แล้วเรื่องของตลาดคริปโตเนี่ยเพราะมันยังไม่ทำอะไร FTX เลยนะครับแชมยังเดินกระดิกนิ้วตีนเล่นได้อยู่เลยนะครับโดยที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีการเรียกเงินคืนหรืออะไรใดๆหรือแม้แต่แคโรลีนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือยังจับตัวไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดูตลกนะครับดังนั้นส่วนของกรณีอะไรใดๆก็ตามข่าวพวกนี้ที่ออกมาผมก็มั่นใจได้ว่ามันก็มีทั้งข่าวฝัดนะครับแล้วก็ข่าวที่มันเป็นเรื่องกลางๆแล้วกันอย่าไปมองว่ามันเป็นความจริงทั้งหมดนะครับบางอย่างมันก็เป็นเรื่องของตลาดที่แบบเขาต้องการปล่อยข่าวมาทุบหรืออะไรต่างๆนะครับแต่อันเนี้ยเรียกง่ายๆว่าเป็นข่าวสกัดดาวรุ่งคริปโตแล้วกันนะครับแฮกเกอร์นะครับมีการ take over Robinhood Twitter ดังนั้นตอนนี้ใครที่ไป follow Twitter ของ Robinhood อยู่นะครับก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วนี่โอ้โห Robinhood พูดถึง Pancake Swap เนาะซึ่งอยู่กันคนละแอปเนาะแต่มาพูดถึงทางฝั่ง Binance Smart Chain นะครับซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องลิงก์ด้วยนิดหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดเราคลิกจิ้มลิงก์ไปแล้วเกิดมันเป็นลิงก์ปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับมันก็อาจจะโดนลิงก์ปลอมลิงก์อะไรอย่างนี้แฮกได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับแอปนะครับยังขึ้นมาไม่หยุดนะครับปั่นทะลุแนวต้านพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้มาวิ่งมาอยู่แถวๆประมาณ18เหรียญเนาะก็มันเป็นเหรียญที่เพิ่งเปิดมาใหม่จำไว้ว่าเหรียญที่เปิดมาใหม่มันยังไม่มีเพดานแนวต้านนะครับดังนั้นโอกาสที่มันจะปั่นราคาให้มันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยได้ไม่ยากแต่ถ้าเหรียญไหนที่มันเคยขึ้นไปแล้วมันโดนทุบลงมาแล้วมันจะมีเพดานแนวต้านซึ่งไอเพดานแนวต้านนั่นแหละเป็นตัวสกัดดาวรุ่งไม่ให้เหรียญมันวิ่งขึ้นต่อดังนั้นถ้าตอนนี้มันยังปั่นขึ้นได้มันก็เหมือนโซลาร่าแหละเมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วรอบนึงเนาะว่าเหรียญไหนก็ตามที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับมันเป็นเหรียญเปิดใหม่มันไม่มีเพดานพอมันไม่มีเพดานมันก็วิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆพอมันวิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ย
มันก็เมื่อไหร่ที่เขาอยากทิ้งเมื่อนั้นแหละนรกจะมาเยือน นะครับดังนั้นในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันดีๆแล้วกันเพราะว่ามันทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วนะครับแล้วถ้ามันลงมารีเทสแล้วมันหลุดมันจะเป็นขาลงที่แท้จริงเกิดขึ้นแล้วนะครับนะอันนี้ต้องระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับโซลาร่านะครับก็มองเป้านะว่าจะกลับไปที่30นะครับก็คาดหวังเช่นกันนะครับมันเคยลงมาจากนรกดังนั้นก็ต้องให้มันขึ้นสวรรค์กลับไปได้แล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกก่อนที่มันไหลลงมายังกับน้ำตกนะครับแต่พอเวลาตอนที่มันตกลงมามันใช้เวนู่นนี่นั่นมันเกิดการทำแนวต้านไงพอมันเกิดการทำแนวต้านเนี่ยโอกาสที่มันจะวิ่งกลับขึ้นไปที่เดิมได้ไหมน่าจะยากนะครับอาจจะยากแล้วต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับก็ไทยทนได้ก็ทนถือได้ก็ถือนะครับแต่กลับไปได้ถึงที่เดิมไหมผมคิดว่าไม่นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าที่วิ่งหนีออกจากโซลาร่าไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยตัวแพลตฟอร์มมันเองเพิ่งจะมาทำให้เซิร์ฟเวอร์ไม่ล่มได้เมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาราคามันวิ่งขึ้นไปแรงๆเดี๋ยวแม่งก็ล่มอีกมุกเดิมนะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับต่อมาที่อีเธอร์กันบ้างนะครับอีเธอร์ตอนนี้กำลังวิ่งใช้เวนะครับรอสัญญาณการปั๊มแล้วกันเบรกขึ้นมาแล้วรีเทสแล้วนะครับถ้าโชคดีเทสแล้วไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะปั๊มไว้เดี๋ยวต้องมารอดูก่อนว่าข่าวนี้มันออกมาตามกราฟทันหรือเปล่านะครับเมกะดาวนะครับมีการอนุมัติแล้วนะครับที่จะมีการปล่อยกู้เพิ่มอีก100 มิลเลียน USDC ในฝั่ง Y-Earn Finance เนาะแปลว่ามันจับมือถึงกันหรือเปล่าตรงนี้นะครับเมกเกอร์กับ Y-Earn นะก็เตรียมตัวที่จะบินกันหรือเปล่าของเหรียญนี้นะครับหรือว่าจะทุบให้ยับ คนปล่อยกู้เสร็จแฮกหนีปุ๊บเรียบร้อยจบเลยนะครับก็มารอลุ้นกันดูนะครับสำหรับ Y-Earn เคยบินขึ้นไปถึงตัวเลขเท่าไหร่30,000เท่าไหร่นะไม่ใช่ 30,000 สิขึ้นไปที่ราคาแบบโหดกว่า Bitcoin 100 USD มั้ง100,000 USD มั้งตอนนั้นน่ะถึงปะจำไม่ได้เดี๋ยวไปลองดูกราฟอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็ต่อมานะครับในฝั่ง Economic ข่าววันนี้นะครับ20:30มีตัวเลข GDP ออกนะครับซึ่งเขาคาดการณ์ว่ามันจะต้องตกต่ำลงเนาะเมื่อตัวเลข GDP ตกต่ำเขาจะขึ้นดอกไม่ได้ยิ่งขึ้น GDP ยิ่งตกนะครับดังนั้น GDP ของอเมริกาตราบใดที่ยังขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆมันจะยิ่งดรอปลงไปเรื่อยๆอย่างอันเนี้ยไม่แน่ใจมีกราฟให้ดูไหมจะเห็นได้ว่าตัวเลขของ GDP ของสหรัฐอเมริกานะครับเคยวิ่งมานี่ 35.3 เวอร์ไปไหมเนี่ยแล้วลงมาเหลือ 3.9 แล้วไหลโจ๊กเป็นน้ำลงมาดังนั้นตอนนี้แค่มันประคองไม่ให้ลงต่อก็เก่งแล้วแต่ถ้าตอนตั้งแต่ที่มันประกาศขึ้นดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณแถวๆเนี้ยนะครับล่วงไหลลงมาเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ตุลานะมาเรื่อยๆนะครับ 4-5 เดือนจนมาตอนนี้จนถึงประมาณ 4.5 แล้วใช่ไหมก็ปรับขึ้นทุกเดือนมาเรื่อยๆนะครับก็ล่วงยับนะครับเรียกง่ายว่าล่วงยับแล้วกันดังนั้นต่อจากนี้นะครับก็มารอดูกันว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะพังพินาศไหมนะครับถ้าตัวนี้ลดลงไปอีกนะครับลงกลับมาติดลบใหม่อีกรอบนึงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับยังไงเขาก็น่าจะต้องพยายามประคองเศรษฐกิจคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตัวเลข jobless นะครับตัวคนตกงานนะครับเขาทำนายว่าสูงขึ้นซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกดอกเบี้ยยิ่งเยอะขึ้นเราจะต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับรัฐบาลมากขึ้นการจ้างงานก็อาจจะลดลงนะครับGood Trade Balance นะครับลดลงอันนี้มองว่าดีขึ้นนะครับตัวเลขการเทรดดีขึ้นแปลว่าคนเอาเงินกลับเข้ามาในตลาดตั้ง1จุดนิดนึงเนาะจากที่มองตรงนี้83เหลือ82เนาะนะครับก็เอาเป็นว่าตัวเลขสำคัญนะครับมีวันนี้
มีวันพรุ่งนี้นะครับ personal income spending ตรงนี้นะครับสำคัญแล้วก็พอจบสัปดาห์นี้อาจจะต้องรอเฟดนะครับในวันที่2ถัดไปนะครับที่จะมาทุบหรือว่าจะมาลากตลาดให้ขึ้นพุ่งขึ้นไปทะลุ 25,000 ก็น่าจะวันนี้แหละนะครับจะพุ่งขึ้นถึงไหมถึงแล้วจะทุบเลยไหมนะครับเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องติดตามกันนิดนึงนะครับจบแล้วนะครับข่าวเรามาที่กราฟกันบ้างนะครับดอลลาร์วันนี้เปิดแท่งกลับตัวขึ้นมาเนาะ4 ชั่วโมงนะครับแท่งจริงๆแท่งนี้มันเป็นของบ่าย3นะครับก็นี่บ่ายโมงเหมือนจะลงพอแท่งนี้ปั๊มขึ้นซะงั้นกลับตัวเร็วดีเนาะแปลว่าตัวเลขคืนนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันลากขึ้นไปรอแบบเนี้ยแปลว่าเดี๋ยว20:30ลงนรกต่อแน่ๆหรือเปล่าไม่รู้นะแต่การคาดการณ์ส่วนใหญ่ปกติแล้วตรงนี้ไม่มีไดเวอร์เจนต์นะครับอยู่ดีๆก็ปั๊มขึ้นไปหน้าตาเฉยนะครับมาเกิดไดตรงนี้นะนิดนึงนะครับในแท่งไทม์เฟรม1 ชั่วโมงแล้วก็ปั๊มโหดขึ้นไปเลยนะครับปั๊มโหดขึ้นมาเลยถ้าอย่างนั้นแปลว่าแบบเนี้ยผมมองว่าตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ต้องออกมาแย่กับดอลลาร์นะครับเพราะว่ามันลากขึ้นไปก่อนอันนี้ก็คือเป็นลากขึ้นมาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเฟกเอาท์ลงมาจะเฟกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวแตะแท่งแนวต้านนะครับโซนบริเวณ 101.87 นะครับถ้าผ่านไม่ได้อาจจะมีการไซด์เวย์ออกข้างหรือย่อลงไปนิสัยของ DXY เสมอนะเวลาที่ตัวเลขจะออกมันจะลากปั๊มแท่งขึ้นไปก่อนถ้าวันนั้นตัวเลขไม่ดีเนี่ยมันจะปั๊มขึ้นไปรอพอถึงเวลาออกปุ๊บมันจะทุบลงข้างล่างเรียกง่ายว่าขึ้น60 สตางค์แล้วลง40 สตางค์เหมือนเดิมนะครับยังไงก็มีกำไรอันนี้คือเทคนิคอลเลยนะครับอยากรู้ว่าใครทำก็รู้กันอยู่ นะครับขึ้น60ลง40แล้วแม่งก็ทำอย่างเงี้ยตลอดทั้งปีสุดท้ายกำไรมหาศาลมาที่ทองแล้วกันนะครับทองผมว่ามันเริ่มแผ่วแล้วนะมองจากจุดเนี้ยผมมองว่ามันเริ่มแผ่วนะครับแต่ทองคำยังสามารถยืนอยู่บนเส้น EMA 20 ได้นะครับแม้ว่าจะมีการหลุดนะครับพูดให้ชัดๆหลุดนะครับหลุดแนวรับขาขึ้นเส้นเหลืองตรงนี้แล้วเห็นไหมหลุดปื๊ดลงมาตรงนี้หลุดลงมากลับขึ้นมาได้ตรงนี้กลับลงไปข้างล่างแล้วถึงแนวต้าน1950แล้วไม่สามารถที่จะยืนเหนือ1950ได้นะครับมีการทุบตกลงมาข้างล่างซึ่งก็ต้องลุ้นกันดูอีกทีนึงว่าคืนนี้ถ้าดอลลาร์ร่วงตัวทองคำจะกลับขึ้นไปได้ไหมนะครับทีนี้ผมลบของเก่าทิ้งหมดเลยมาเริ่มตีเส้นใหม่กันตรงนี้ถ้าให้มองมันเบรกแต่ยืนไม่ได้ตุ๊บลงมาข้างล่างจุดแนวรับของเรานะครับเรามองตั้งแต่โซนนี้แล้วกันเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันคำสัญญาณท่าไม้ตายก็คือ rising wedge นั่นเองนะครับกรณีที่กลับขึ้นมายืน1950ไม่ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะไหลลงมารีเทสแนวรับด้านล่างนะครับดังนั้นถ้าทองคำเนี่ยมีการหลุดเส้น EMA 50หรือ MA 50นะบริเวณ1921เนี่ยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่มีโอกาสที่จะเริ่มวิ่งดิ่งลงนรกไปข้างล่างนะครับแล้วถ้าหลุดตรงนี้เป้าต่อไปก็คือ 1,900 นั่นเองลง50เหรียญเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับของทองคำนะครับเวลาขาลงแต่เวลาขาขึ้นเนี่ยมันจะลงยากนิดนึงดังนั้นตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าจะหลุดลงมาใต้เส้น50ไหมแต่เส้น50เทสขึ้นไปลงมาใหม่ขึ้นไปลงมาใหม่และขึ้นไปแบบนี้บ่อยๆไม่สวยนะครับบอกไว้ก่อนว่าบ่อยๆไม่สวยTime Frame Day นะครับเราย้อนลงมาดูตรงนี้เราจะเห็นว่า MA 50ตัด200ตรงนี้ Golden Cross เรียบร้อยแล้วปึ้งขึ้นไปนะครับปึ้งขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว MACD นะครับยังไม่ได้ตัดลงยังไม่มีสัญญาณตัดลงแต่ RSI เนี่ยจุดนี้ถึงจุดนี้เกิดมี Hidden Bear โผล่มาแล้วนิดนึงนะครับก็ต้องรอดูว่าจะย่อลงมาไหมแต่ถ้าย่อเนี่ยผมยังมองว่าเส้น EMA 20นะครับในโซน 1,897 96 แถวๆนี้ยังอาจจะพอมีลุ้นที่จะรับแล้วก็เทสเด้งขึ้นไปต่อได้แต่
ถ้าน้องหลุดลงมาน้องจะไหลยาวลงไปเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ปกติเวลาที่มันผงาดขึ้นมาแบบเนี้ยเรามาย้อนดูตรงนี้ตอนที่มันคลอสปื๊ดไหลลงมาตรงนี้ทะลุปึ๊บลงมาเลยตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บทะลุปึ้งลงมาเห็นไหมมาหา EMA 50นะครับถามว่าตรงเนี้ยพุ่งขึ้นมามันพุ่งมาหลายสเต็ปแล้วเนี่ย1 2ตรงนี้น่าจะแบบใช้เวนิดนึงปรับฐานนะครับแล้วก็ขึ้นไม่รู้ว่าก้อนนี้คือ3ไหมนะครับถ้าโชคดีก้อนนี้คือ3ก็ดีไปแต่ถ้าก้อนนี้เป็น5ก็คือจบแล้วแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ปรับฐาน1 2 3ตรงนี้ไหมเนี่ยที่3ตรงนี้ใช้เวแล้วทำ4ยกขึ้นมา4ยก5ขึ้นมามันก็เหมือนจะใช่แต่มันก็ยังบอกไม่ได้ว่าใช่ไหมนะครับแนวรับขาขึ้นใน Time Frame Day นะครับเช่นนี้ก็ยังค่อนข้างชัดเจนว่ามันอยู่ตรงเช่น EMA 50ก็คือ1896ตรงนี้นะครับถ้าจะใช้เวแบบนี้นะครับก็จะใช้เวมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพอวิ่งมาชนนะครับวิ่งมาชนแนวต้านตรงนี้เช่นแนวรับเนี่ยพูดผิดเช่นแนวรับเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อก็ได้แต่ถ้าผมว่าถ้าหลุดใต้19221เนี่ยแถวๆนี้ไม่ค่อยสวยแล้วแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสไหลลงมาได้แต่เรามองจากสัญญาณ Time Frame Week นะครับจะเห็นได้ว่า MACD เพิ่งตัดขึ้นเท่านั้นเองนะครับนี่คือแค่จุดเริ่มต้นถ้ามันจะไปต่อนะก็ไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าขาลงตรงนี้เหมือนมันมาดูกันขาลงตรงนี้จะบอกว่ามันจบแล้วหรือเปล่าเราก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันกำลังลุ้นที่จะชนแนวต้านอยู่เห็นปะเส้นสีฟ้าเนี่ยกำลังคลอสตัดขึ้นมาที่เส้นนี้นะครับถ้าเกิดยืนไหวเบรกทะลุ1950ได้มีโอกาสพุ่งขึ้นฟ้าไปเลยมีโอกาสที่ทองคำจะวิ่งทำ New All Time High ขึ้นไปเลยแต่ถ้าเบรกไม่ได้ตรงนี้อาจจะเริ่มไหลลงข้างล่างต่อก็ได้เช่นกันดังนั้นเรามาดูก่อน All Time High ทองคำอยู่ที่ตรงนี้2063ถ้าเบรก1950ได้มีโอกาสลุ้นขึ้นมารีเทสตรงนี้แหละนะครับแต่เราจะเห็นนะว่ามันก็มีโอกาสที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้นะครับไม่ใช่ไม่มียังมีโอกาสพุ่งทะลุขึ้นไปได้อยู่เพราะอะไรเรามาดูสัญญาณ RSI นะวันนี้จัดทองให้ก่อนเลยนะครับจัดทองให้ก่อนเพราะว่าทองดูลุ้นเหมือนอยากขึ้นต่อใจจะขาดแต่นี่ไงเห็นปะกำลังจะชนแนวต้านเนี่ยถ้าเบรกทะลุแนวต้านได้ผมมองว่ามันพุ่งขึ้นต่อไปยาวๆเลยมีโอกาสวิ่งขึ้นไปรีเทสไอโซน2069นั่นแต่ถ้า RSI ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเบรกแนวต้านตรงนี้ได้นะแปลว่ามันจะจบที่1950แล้วมันจะเริ่มเข้าสู่ขาลงนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเวฟตรงนี้1ตรงนี้ทำ4อันนี้ขึ้น5จบแล้วเหมือน BTC เลยนะครับเพียงแต่ว่าจุดนี้มันลงเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาค่อนข้างแรงมากๆด้วยดังนั้นลง A ตรงนี้ขึ้น B ไม่รู้จะเป็น B สตรองไหมหรือจะเป็น B ที่ขึ้นมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตบด้วย C แล้วก็คือไหลลงนรกแต่ทีนี้การไหลลงนรกผมก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะว่าทองคำเคยวิ่งมาตรงนี้เราเห็นมันวิ่งลงมารีเทส1รีเทส2รีเทส3เห็นปะตรงนี้มีรีเทสขึ้นมา1ตรงนี้2ไม่รู้จะมี3ตรงนี้ด้วยอีกไหมแต่การรีเทสตรงนี้1 2 3มันไม่ได้สูงเท่าไฮเดิมเลยแต่รอบนี้สูงเท่าไฮเดิมนิดนึงเตี้ยกว่านิดนึงนะครับแล้วรอบ3ก็กำลังลุ้นขึ้นมารีเทสไฮเดิมหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าก้อนนี้ไม่ทะลุ 1950 หรือ 2,000 นั่นแปลว่าจบรอบนะครับจบรอบแล้วอาจจะค่อยๆคอสตัดลงซึ่งการลงนะครับจาก 1,900 เหลือเท่าไหร่เหลือ 1,000 นะก็ 50% discount ดีกว่า Bitcoin นิดหน่อยนะครับ Bitcoin นี่เท่าไหร่70นะครับรอบนี้70รอบก่อน80นะครับก็เอาเป็นว่าถ้ารอบนี้ไม่รู้จะลง50ไหม
2,000เหลือ1,000 ก็เตรียมตัวกันดีๆแล้วกันถ้ามันลงนะแต่ถ้ามันขึ้นต่อก็โชคดีไปเพราะว่าผมดูจากสัญญาณนะครับเส้น EMA ต่างๆเนี่ยมันตัดขึ้นครอสขึ้นมาค่อนข้างดูดีนะครับแล้วมันยังดูเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แต่มันเริ่มติดแนวต้านแล้วตรงนี้ก็แนวต้านถ้าเบรกขึ้นไปต่อได้ทะลุแนวต้านแล้วไปต่อยาวๆแล้วกันอันนี้คือทองคำนะมองไว้ก่อนถ้าทะลุ1950เตรียมโฟโมได้เลยนะครับมาที่ NASDAQ นะครับตลาดยังไม่เปิดใช่ไหมโอเคตลาดยังไม่เปิดนะครับแต่ว่ามันก็ยังดูเป็นเทรนขาขึ้นเนาะตัว S&P นะครับเหมือนเมื่อวานนี้เราก็ดูกันคร่าวๆว่ามันเพิ่งจะเบรกแนวต้านขึ้นมายืนเหนือ 4,000 ได้นะครับยืนลงมาแล้วกลับขึ้นมาใหม่นะครับก็กลับขึ้นมายืนอยู่บนโซน 4,000 ได้ก็ยังมีลุ้นที่จะวิ่งไปต่อละกันสำหรับตัวหุ้นสหรัฐนะครับTotal วันนี้นะครับวิ่งกลับมาที่โซนแนวต้านใหม่นี่ชนต้านเมื่อคืนนี้เหมือนจะมุดลงนรกไปแต่กลับขึ้นมาได้หน้าตาเฉยนะครับเสร็จแล้ววิ่งไปทดสอบ 1.02 กลับลงมาใหม่อีกแล้ว อุลปวดกระบาลนี่กลับขึ้นมานะครับดังนั้นตอนนี้กรอบของมันเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการทำไดมอนด์ไหมนี่มาอีกแล้วไดมอนด์นะครับเรามามองก้อนนี้ถึงก้อนนี้นะครับแล้วก็ก้อนนี้อาจจะวิ่งเบรกขึ้นมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวถ้าชนตรงนี้ไม่รู้จะเบรกลงหรือเบรกขึ้นก็มารอลุ้นกันดูอีกทีแล้วกันเพราะว่าตรงนี้มันเฟกเอาท์ขึ้นไปนะครับดังนั้นมันอาจจะมีการทำไดมอนด์ในโซนกรอบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเป้าทาร์เก็ตเมื่อวานนี้มองไว้ถ้าหลุดนะเห็นปะถ้าหลุดมันจะไหลลงนี่แต่พอมันเด้งตรงนี้ปุ๊บมันลากกลับเด้งปุ๊บลากกลับนะครับก็ยังโชคดีไปที่มันไม่ได้วิ่งลงนรกไปข้างล่างนะครับก็ยังรอลุ้นว่าจะทำไดมอนด์หรือจะปั๊มขึ้นต่อทำบูแฟกแล้วขึ้นต่อไหมตรงนี้เหมือนทำโคละโข่งก็ได้เนี่ยเห็นไหมเปิดปีกข้างล่างแล้วเป็นโทรโข่งถ้าเบรกด้านบนตรงนี้ขึ้นมายืนได้รีเทสแล้วพุ่งขึ้นต่อก็มีลุ้นไปต่อนะครับ USDT วันนี้นะครับปั๊มลงนรกเด้งกลับเกิดไดเวอร์เจนต์ไอตัวนี้แม่งตายยากจริง USDT เอาเป็นว่าอย่างที่ผมบอกตอนนี้คนถือครอง USDT ไม่เข้าสปอตกันเพราะกลัวว่าเฮ้ยฉันเล่นซ่านรีบเข้าเลขออกรีบเข้ารีบออกอะไรเงี้ยตลาดมันถึงได้สวิงแบบเก็บบนเก็บล่างอยู่เรื่อยๆไงเดี๋ยวลากขึ้นเดี๋ยวลากลง คนที่เข้ามาเนี่ยก็หวังมารวยฟิวเจอร์กันแต่ว่าก็ต้องระวังกันนิดนึงแล้วกันสำหรับฟิวเจอร์เพราะว่าแค่ช่วงนาทีที่คุณเปิด 125x นะครับระบบบอทของพี่ตีนะครับก็จะรอวิ่งมาส่ง SMS ให้คุณนะครับสมมนาคุณหรือว่าสมน้ำหน้าคุณนะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็ระวังกันหน่อยแล้วกันพี่ตีเขามีระบบจับพวก125อยู่เนาะใครเปิด125บ่อยๆก็มักจะมีสมนาคุณให้คุณนะครับตรงนี้มีลุ้นทำแบร์แฟกนะลงมาทำปึ๊บถ้าเบรกแนวต้านไม่ได้แล้วหลุดแนวรับนะครับโซน 6.7 นะครับก็มีโอกาสที่จะไหลลงมาที่ 6.65 และ 6.55 ต่อนะครับไม่อยากให้ขึ้นเลยอยากให้ลงต่อนะครับลงต่อกับลุงตู่ก็ลงไปเถอะนะครับอยู่นานไม่ค่อยดีนะครับมาต่อกันที่ time frame day มันค่อยๆ cross ขึ้นเนาะค่อยๆ cross ขึ้นก็เหมือนมันอยากขึ้นผมมองตรงว่ามันอยากขึ้นแต่ time frame week บอกว่าคุณยังลงได้อีกเยอะเลยเพิ่งจะเริ่มที่จะเริ่มลงมาแค่2แท่งเองนะครับเพิ่งจะเริ่มหลุดแนวรับขาขึ้นเองดังนั้นรีบลงมาใต้ 6.5 ได้แล้วนะครับ 5.5 รอคุณอยู่นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันไหลใต้ 6.5 เนี่ยเราคอนเฟิร์มได้เลยว่ามันน่าจะค่อยๆกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วสำหรับตลาดคริปโตแล้วก็ USDT อาจจะเริ่มไหลลงเพียงแต่ว่าสัปดาห์นี้วีคโดจิแท่งกลับตัวสัปดาห์หน้าอาจจะกลับตัวขึ้นนะครับระวังกันนิดนึงแล้วกันเนาะสัปดาห์หน้านะครับ 7.6 อาจจะเด้งขึ้นมารีเทสถ้าไม่ผ่านแล้วค่อยลงต่อแล้วมีอะไรมาที่ BTC เลยBTC เมื่อวานผม
ชี้เป้าแล้วแต่ไม่ถึงเป้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ก้อนนี้นะครับไอ้ก้อนนี้มันยังไปไม่ถึงฝันมันโดนสกัดดาวรุ่งด้วยเส้นแนวต้านเส้นนี้แนวต้านนี้มาจากไหนเรามาดูตรงนี้ก่อนนี่ไงแนวต้านเส้นนี้ปื๊ดเฉียงมาติดตรงนี้สกัดดาวรุ่งเรียบร้อยไม่ได้ไปต่อนะครับก็เจอแนวต้านด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าไม่ผ่านตรงนี้อาจจะมีโอกาสย่อลงมาที่เส้นฟ้าก็ได้หรือเส้นเหลืองข้างล่างสุดก็ได้ที่เป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้ที่เรามองเป็นเทรนขาขึ้นที่แบบมันอาจจะค่อยๆปรับฐานค่อยๆไปช้าๆไม่รีบนะครับแม็กดีเอื่อยๆลงแล้วนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังมีกระตุกใช่ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ในไทม์เฟรม4ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่ามีการลงมาพักฐานนะครับมีการลงมาพักฐานตรงนี้เราจะเห็นเราตีเอาแนวเอาเส้นเนื้อเทียนแล้วกันเราตีเอาเนื้อเทียนเอาเห็นได้ว่ามันวิ่งลงมาทดสอบเนื้อเทียนนะครับแนวรับเนื้อเทียนขึ้นปุ๊บจริงๆไอ้แท่งนี้มึงจะอยู่บนตรงนี้ก็ดีนะไม่อยู่นะครับถึง 2-3-800 ที่ผมบอกเป๊ะเลยเป๊ะเสร็จปุ๊บวิ่งลงปั๊บเลยนะครับก็มองไว้แล้วแหละว่าไม่ถึง 24,000 น่าจะ 238 พอถึงปุ๊บกระชากลงมาครึ่งแท่งโอ้โหเหมือนแบบเรากินป๊อกกี้แล้วแบบคนแม่งกัดไปแล้วมัน 80% อย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโอกาสจะขึ้นต่อแม่งก็ยากเลยแม่งเลยขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ทิ้งตัวลงมารีเทสแนวรับใช้ตัวเนื้อเทียนเนาะอันนี้รีเทสเนื้อเทียนแต่ก็ยังมีแนวรับอยู่ที่ 22,800 ที่เส้น EMA 20 รออยู่นะครับแท่ง4ชั่วโมงมีสัญญาณโดจิก็ขอให้ปิดเป็นเขียวแล้วกลับขึ้นไปใหม่แล้วกันนะครับทาร์เก็ตคร่าวๆตอนนี้ผมยังมองว่ายังอาจจะยังขึ้นต่อยากนิดนึงแต่มันก็เหมือนไม่ได้อยากให้ลงมันไม่ได้อยากให้ลงแล้วมันก็ไม่ได้อยากจะให้ขึ้นเร็วคิดว่ามันน่าจะพยายามประคองตลาดไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้มีไลท์เซเบอร์โผล่มาแล้วนะครับก็ชี้เป้าถ้ารีเทสตรงนี้เสร็จชี้เป้าอาจจะมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบไฮเดิมที่ 2-3-800 อีกสักรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ1ชั่วโมงนะครับตรงนี้ขึ้นมารีเทสรีเทสปุ๊บเด้งกลับขึ้นมารีเทสใหม่แต่ถ้ารีเทสบ่อยๆไม่สวยนะครับเรามาดูใน1ชั่วโมงตรงนี้เราจะมีแนวต้านอยู่ที่โซนนี้นะดังนั้นน้องก็ต้องเบรกขึ้นมาให้ได้นะครับน้องต้องเบรกยืนเหนือ 23,100 ให้ได้ถ้าเบรกยืน 23,100 ไม่ได้อาจจะมีลุ้นที่จะลงมาทดสอบ 600 800 ข้างล่างที่ผมบอกแล้วกันนะครับมาที่อีเธอร์กันบ้างอีเธอร์นะครับตรงนี้วิ่งมาสามเหลี่ยมเบรกลงวกกลับขึ้นมารีเทสแนวต้านใหม่ผ่านได้แค่ใช่มาดูใน4ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยผ่านใช่นะครับแล้วก็ไอโซนนี้แม่งก็ดันมีแนวต้านตรงนี้อีกเห็นปะก็เลยกลายเป็นว่ารีเจ็คนะครับก็ยังเบรกไม่ได้ EMA 20-50 นะครับซ้อนกัน2เส้นนะครับเพิ่มดับเบิลแนวรับเข้าไปที่โซนประมาณ 1,595 ถึงประมาณ 1,597 แถวๆนี้เนาะเพิ่มแนวรับเข้าไปจุดนี้จะมองว่ายังเป็นบูแฟกอยู่ได้ไหมนี่สามเหลี่ยมเนาะไทรแองเกิลนะครับตรงนี้เกิดไทรแองเกิลขึ้นมานะครับถ้าเบรกไทรแองเกิลได้แนวต้านตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่1610แล้วกันเบรก1610ได้มีโอกาสพุ่งกลับขึ้นไปถ้าเบรกไม่ได้นะครับแนวรับหลุด 1,600 เมื่อไหร่อาจจะไหลลงมาที่ 1,580 ถึง 1,570 ได้นะครับโซนแนวรับจะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหลุดนะแต่ถ้าเบรกได้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปรีเทสแนวต้านใหม่ที่โซน162423แถวๆนี้นะครับ Binance ตัวนี้ยังไม่ไปไหนยังใช้เวอยู่นะครับยังไม่ไปไหนเจอข่าวร้ายไปมากลับมา300เหมือนเดิมมันเป็นอะไรกับหนังเรื่อง300ป่ะเนี่ยนะครับสปาร์ต้าเปล่านี่นะครับเบรก310พุ่งขึ้นไปเทส325ใหม่ไปอย่างเร็วเลยตัวนี้เอด้าบ้าง
ADA อยู่กรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเฟกเอาท์ขึ้นไปยังผ่าน 3,800 ไม่ได้เนาะ 3,800 นี่คือปราการด่านสุดท้ายแล้วนะเช่นนี้เห็นปะเช่นกดเนี่ยถ้าผ่าน 3,800 ยืนทะลุขึ้นไปได้เนี่ย 5,000 ต้องมาแต่ว่าตอนนี้มันยังพยายามยืนอยู่บนเส้น EMA 20 อยู่นะครับแล้วก็กำลังจะเปิด MACD กำลังจะเปิดเขียวส่วนใหญ่ไอ้ช่วงที่มันกำลังจะกลับตัวเปิดเขียวเนี่ยชัก3แท่งเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นดังนั้นอันนี้คือเทคนิคจำไว้เลยใน Time Frame Week นะมันกำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าตั้งแต่โซนแท่งแถวๆ2แท่งนี้แหละนะครับมาที่ Polkadot บ้างดู Time Frame Week เนี่ยแท่งนี้เห็นไหมยังไม่กลับตัวแท่งนี้ก่อนกลับตัวแท่งนี้ขึ้นเขียวมาแล้วนี่แล้วก็ปั๊ม1 2 3เรียบร้อยจบนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถยืนเหนือ RSI 50 ได้นะครับแต่ว่ายืนเหนือเช่น EMA 20 ได้แล้วตรงนี้ขึ้นมายืนได้แล้วขอให้ยืนได้เหอะ สงสารว่ะลงมานานแล้วมึงเนี่ยแล้วก็กลับขึ้นมายากเหลือเกินแค่$7นี่มึงใช้เวลาประมาณกี่สัปดาห์ชาติเขตนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โห11สัปดาห์นะครับกว่าจะกลับมายืนบนเส้น EMA 20 ได้ดังนั้นทาร์เก็ตต่อไปของ Polkadot ถ้ายืนบนนี้ได้นะครับทาร์เก็ตต่อไป7นี่มันแค่เอื้อม8นะครับ9นี่มาไหมน่าจะมาแล้วก็9จุดกว่าๆตรงนี้เนาะ9ถึง10ตรงนี้คือแนวต้านชัดเจนนะครับถ้าเบรก10ได้ถึงจะได้ลุ้นกลับเป็นขาขึ้นแต่ถ้ายังเบรก10ไม่ได้ก็คือยังใช้เวย์วิ่งปรับฐานอยู่ข้างล่างไปก่อนนะครับมาต่อที่ KSM นะครับ KSM ตรงนี้โค้งลงมาแล้วสัญญาณขาลงเริ่มค่อนข้างชัดเจนใน MACD 4 ชั่วโมง Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ยังสวยอยู่นะเพราะขึ้นมาตรงนี้ยืนอยู่เหนือ32ที่เป็นโซนแนวรับได้ถ้าไม่หลุดใต้32ยังถือว่าสวยอยู่นะครับแล้วถ้าปรับฐานบนนี้เสร็จปุ๊บอาจจะทำ Bullish Pennant หรือ Bull Flag หรืออะไรต่างๆบนนี้เสร็จปุ๊บปรับฐานได้ลุ้นไปต่อลองตีเป้าโง่ๆคร่าวๆโซนนี้ขึ้นมานี่สมมุติไม่หลุด32ปรับฐานได้เรียบร้อยนะครับทาร์เก็ตต่อไปนะครับก็คือโซนนี้เลย 0.5 ที่โซนประมาณ 3940 นะครับ0.8 ที่ 41.67 แล้วก็ target 100% ที่ 47.6 ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาต่อนะครับส่วนเป้าถ้ามันพุ่งแบบเกาๆก็จะวิ่งไปนี่เลย 57 นะครับ 72 แบบนี้เลยนะครับไม่รู้ไหวไหมนะครับเจ้านกไม่รู้จะปีกหักอีกหรือเปล่านะครับแต่ดูทรงแล้วค่อนข้างสวยแล้วนะ double bottom รีเทสฐานเห็นปะโซนนี้คือโซนรีเทสถ้าไม่หลุด32รีเทสฐาน double bottom เสร็จมีโอกาสปั๊มขึ้นยาวๆไปดู target double bottom นิดหนึ่งนะครับเอาโซนนี้ถึงตรงนี้ยกขึ้นมาวางบน32เป้าอยู่ที่เท่าไหร่เป้าอยู่ที่ 41.1 เห็นปะดังนั้นจากวันนี้34ไป41นะเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า4142นะครับอย่างน้อยก็$10มาต่อที่เจ้าหมาติกนะครับหมาติกนี่น่าจะทรงเหมือนกันเลยเห็นปะขึ้นมาใช้เวเดี๋ยวรอเบรกไอ้ตรงนี้ได้ก่อนเนี่ยเบรกต้านก้อนนี้ได้โซนแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ 10.04 นะครับเบรกจุด 10.04 ได้มีลุ้นไปต่อนะครับส่วนแนวรับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าก็มีความใกล้เคียงที่จะทำบูเพนเนนบูเพนเห็นไหมตรงนี้ปากกาสามเหลี่ยมนะครับถ้ายังอยู่ในกรอบนี้ก็สามเหลี่ยมนี้วิ่งไปเรื่อยๆเบรกสามเหลี่ยมได้มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อถ้าเบรกไม่ได้หลุดแนวรับขาขึ้นใต้เส้น 0.93 ก็ไหลลงมารับที่ 0.9 น่าจะรับอยู่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทำเฟรมวีคนะครับตรงนี้ขึ้นมาลงมาขึ้นไปลงมาโอ้โหMACD กำลังคลอสตัดกันเริ่มเปิดแท่งเขียวแท่งที่2นะครับผมยังมองว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อนะสำหรับมาติกนะ
ดูน่าสนใจนะครับแต่ว่าแนวต้านมีเช่น MA 100ขวางอยู่ที่บริเวณ 1.14 ต้องเบรกไอ้ก้อนนี้ให้ได้ก่อนถึงจะมีโอกาสพุ่งปั๊มขึ้นไปนะครับมาที่ AWAC กันบ้างตัวนี้เบรกแนวต้านปุ๊บรีเทสขึ้นไปหลุดลงมาทำใช้เวปรับฐานไปดังนั้นตรงนี้เปลี่ยนแล้วตรงนี้เหมือนมองเหมือนจะเป็นคล้ายๆ Rising Wedge นิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเบรกทะลุแนวต้าน$19ได้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อยาวๆเลยนะครับแนวรับตอนนี้มองว่าน่าจะอยู่ที่โซนประมาณ 16.4.5 ตรงนี้แถวๆนี้นะครับ 16.5 ถ้าลงมานะแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงง่ายๆเอาเป็นว่าถ้าไม่หลุด17คิดว่าน่าจะยังไปต่อได้ยาวๆแล้วกันสำหรับ AWAC แต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นนะว่ามีสัญญาณ bearish เกิดขึ้นแล้วคิดว่าน่าจะต้องมีการปรับฐานแต่ถ้าเบรกได้ไปต่อไม่สนใจนะครับเพราะมันคือ time frame 4 ชั่วโมงมันไม่ใช่ time frame time frame day นะครับเราไม่แคร์นะครับ time frame day จริงๆมีไหมมีแบร์ตั้งแต่ตรงนี้นะก้อนนี้ถึงก้อนนี้นะครับแล้วก็ก้อนนี้ก็แบร์นะครับก้อนนี้ก็แบร์นะครับดังนั้นตรงนี้เรายังมองว่าโอเคมันอาจจะทำสามเหลี่ยมทำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีลุ้นที่ถ้าเบรกได้19ได้ก็ขึ้นต่อแต่ถ้าเบรกไม่ได้อาจจะต้องหาจุดรีบาวหรือพักฐานซึ่งผมก็มองไว้ว่า 14.34 ตรงนี้ก็คือที่เบรกขึ้นไปอาจจะลงมารีเทสข้างล่างตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่ลงมาถึงตรงนี้คิดว่าน่าจะพุ่งขึ้นต่อแล้ว Time Frame Week นะครับกำลังจะเปิดแท่งกับตัวแต่ดูดินี่แค่กำลังจะเปิดนะพุ่งมาขนาดนี้ดังนั้นเดี๋ยวเบรกตรงนี้ขึ้นต่อแน่นอนผมเดาได้ว่าตลาดน่าจะอยากขึ้นมากกว่าอยากลงคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะเพิ่งจะขึ้นมายืนบนเส้น EMA 20ได้เองปกติยืน20ได้ก็จะวิ่งไปหา50เสมอนะครับดังนั้น target ต่อไปคือ28ต่อมาที่ไลท์คอยนะครับไลท์คอยก็ขึ้นมาตรงนี้หลายสเต็ปแล้วไลท์คอยนี้ผมมองว่าโอกาสที่จะเริ่มลงน่าจะมาแล้วนะแต่ทรงแม่งยังโคตรสวยอยู่เลยทรงยังสวยแม็กดีตรงนี้ยังมีสัญญาณขึ้นต่อนะครับตรงนี้ไม่เกิดใดใน time frame day แล้วก็อะไรอีกยึกยักนิดนึงปรับฐานสามเหลี่ยมนะครับถ้าไม่หลุดแนวรับขาขึ้นก็ยังมีลุ้นไปต่อยาวๆนะสำหรับตัวนี้นะครับเรามาปรับดูใน4ชั่วโมงเราจะเห็นว่ามันมีแนวต้านที่ตรงนี้แล้วก็ทำสามเหลี่ยมนิดนึงแล้วกันนะครับเบรก92ได้พุ่งขึ้นต่อแต่ถ้าหลุดลงมาใต้เส้น86นะครับก็มีโลเดิมตรงนี้8685เนี่ยรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้ารับอยู่ยังปรับฐานบนนี้แล้วยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่ถ้ารับไม่อยู่เริ่มไหลนะครับทาร์เก็ตต่อไปน่าจะมีลงมาเทสโซน80นะครับมาที่ Bitcoin Cash นะครับน่าจะทรงแพทเทิร์นเดียวกันกับตัว LTC นี่ตรงนี้พุ่งขึ้นมาแบบนี้พุ่งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ทำสามเหลี่ยมกดลงมานะครับก็รอให้มันเบรกสามเหลี่ยมได้ก่อนแล้วกันค่อยเล่นค่อยตามนะครับตอนนี้เข้าซิมเมตริกและไทแองเกิลแล้วนะครับอาจจะมีเฟกมานิดนึงปิ๊บมานิดนึงนะครับแล้วก็แนวรับตอนนี้อยู่ที่128นะครับส่วนแนวต้านถ้าเบรกแนวต้านไม่ได้ก็ยังไม่ได้ไปต่อนะก็ยังอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับต้องเบรก134 135ให้ได้เนาะถึงจะได้ลุ้นขึ้นต่อยาวๆนะครับมาที่ MKR หรือเจ้า Maker วันนี้ที่มีข่าวดีนะครับไปกู้ยืมเงินมาเพิ่มเนาะไม่รู้นี่แม่งเท่าไหร่แล้วประเทศเราก็ผลิตแบงก์ออกมาเรื่อยๆนะแจกเงินแจกอะไรก็ว่าไปนะครับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการนะคนเสียภาษีแม่งเป็นต้องบอกว่าเป็นเดอะแบกนะครับคนเสียภาษีเป็นเดอะแบกส่วนบัตรคนจนนี่ก็คือแบบบางคนมันก็แบบไม่ได้แบบว่าจ่ายภาษีอะไรเลยแต่ว่าได้สวัสดิการไปใช้ก็มีนะครับในบางประเทศนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ถือว่าเราได้ช่วยเหลือคนจนนะครับประเทศเราก็นี่แหละได้คะแนนเสียงจากคนจนนะครับแต่มาดูดเงินคนปานกลางนะครับส่วนคนรวยนะครับเขาก็เลี่ยงภาษีไม่หนีไม่จ่ายภาษีกันได้เนาะ
ทำยังไงให้บริษัทไม่มีกำไรนะครับแต่บริษัทยังอยู่ได้นะครับยื่นไปปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะคุณเปิดบริษัทมาคุณไม่มีกำไรเลยตัวเลขรายได้ประมาณ1,000 กว่าล้านนะครับแต่ขึ้นว่าได้กำไรนะครับอยู่ที่ประมาณไม่ถึง10 ล้านก็ฮะมึงเปิดทำไมบริษัทนะครับแต่งั้นมันฟอกเงินอยู่แล้วแหละพวกนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวเลขที่มันออกมามันก็รู้กันอยู่ว่าบริษัทบัญชีบ้านเราสามารถปั่นตัวเลขได้ทุกอย่างนะครับตรงนี้เมกเกอร์ยังอยู่ในกรอบถ้าเรามองใน Time Frame Day นะมันจะมีกรอบ3เหลี่ยมโซนนี้นะครับแนวรับอยู่ที่โซน640นะครับไม่ควรหลุดลงไป638ไม่ควรหลุด638นะครับเพราะถ้าหลุด638แล้วอาจจะไหลลง600และ500ข้างล่างได้เลยไหลยาวๆแต่ถ้าเกิดตรงนี้ยังทำ3เหลี่ยมขึ้นมานะครับก็จะทำ Bullet Pennant ทีนี้เรามาดูเป้า Pennant คร่าวๆเอาแบบไม่กาวสมมุติว่าเบรกได้ปลายทางตรงนี้แล้วกันนะ972 เหรียญนะครับเกือบ1,000จาก600นะครับก็เตรียมกันดีๆแล้วกันเบรกได้เมื่อไหร่ก็มีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ใครที่มั่นใจว่าแม่งไม่ลงแน่ๆรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับ ก็จะเสี่ยงลองก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็เข้าตรงที่RSIต่ำๆแล้วก็ราคามันแบบมีสัญญาณ Divergence แล้วกันเนาะตอนนี้เปิดแท่งแดงอย่างนี้ยังไม่น่าเสี่ยงนะครับรอไปก่อนรอให้มันแตะโซน650แล้วไม่หลุดแล้วเริ่มเปิดเขียวกลับมาอาจจะค่อยๆลองลุ้นเข้าไปดูก็ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องตั้ง Stop Loss นะทุกครั้งนะครับช่องนี้ผมเตือนเสมอนะ Stop Loss ช่วยชีวิตคุณได้แต่มันไม่ได้ปิดให้คุณตรง Stop Loss เสมอนะสมมุติตรงนี้ผมเข้าไปผมโดดเข้าไปแล้ว650ปั้งนะครับผมจะตั้ง Stop Loss ไว้แถวๆนี้640แล้วกันตรงนี้มัน641นะผมตั้ง640เผื่อมันลงมาแตะเส้นนี้แล้วมันเด้งขึ้นแต่ถ้ามันหลุดลงไปยาวๆเลย641ปุ๊บผมตั้ง639อะไรอย่างเงี้ยมันก็ลงมาแดกเรียบร้อยนะครับแล้วก็อาจจะไหลลงไปแต่ตอนในระหว่างที่มันพุ่งลงข้างล่างตรงเนี้ยเกิดอยู่ดีมันเป็นแท่งมหัศจรรย์ที่แบบเป็นแท่งแดงยักษ์ใหญ่แบบกระบองหงอคงพุ่งลงข้างล่างอย่างเงี้ยบางครั้งมันไม่ได้ปิดให้คุณที่638หรือ640ที่คุณตั้งมันอาจจะมาปิดขายให้คุณที่625ตรงนี้เลยก็ได้นะครับดังนั้นต้องเผื่อไว้หน่อยนะเผื่อ Stop Loss เผื่อใจไว้ก่อนเพราะว่าระบบของการลงมาแดก Stop Loss ของ Binance นี่คือแม่งเก่งมากมันรู้ว่าเราตั้งไว้ตรงไหนพอมันแดกเสร็จปุ๊บแม่งเปิดลองส่วนช็อตปุ๊บขึ้นกลับไปเลยก็มีบ่อยครั้งที่เป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นการตั้งแต่ละครั้งก็ดูก่อนเข้าปุ๊บมีกำไรปุ๊บบังหน้าไว้ก่อนเลยเผื่อมึงลงมาแดกกูก็เข้าใหม่ได้กูก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะแดกที่ราคากูเข้ากูก็เขียแค่ค่าฟรีในการเทรดนะครับก็ประมาณนั้นนะเบรก675ได้ลุ้นขึ้นกลับขึ้นไปรีเทสแนวต้าน725ข้างบนนะครับต่อมาที่ Y Earn บ้างอันเนี้ยเค้กก้อนโตนะครับตัวนี้เค้กก้อนโตถามว่าทำไมถึงเค้กก้อนโตนี่ไงเราย้อนกลับไปดู All Time High เขา 95,000 เหรียญเกือบ3 ล้านป่ะเนี่ยคือราคา All Time High เขาแล้วดูราคา Lowest ของเขาลงมาที่ 4,000 เหรียญนะครับปัจจุบันจาก 4,000 ดีดขึ้นมา 7,500 แล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วใน Time Frame Week นะครับผมจะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง Week ปึ๊บเบรกขึ้นมาแล้วเห็นไหมเบรกขึ้นมาแล้วนะ1นะ Time Frame Week อย่างที่2แท่งนี้เขียวยืนเหนือเช่น EMA 20ได้แล้วนี่คือสัญญาณกลับตัวนะครับมันอาจจะยังไม่โผล่แต่มันบอกว่า Engulfing นะครับมันบอกกู Engulf มาแล้วดังนั้นเดือนต่อไปมันจะไม่ขึ้นก็ได้
ก็ได้แต่ว่ามันก็ควรจะขึ้นเนาะแต่ตรงนี้เราอาจจะเห็นว่าโอเคมันมีโซนแนวต้านอยู่ที่โซนแถวๆนี้นะ 8,400 นะครับจาก 7,500 เป็น 8,400 ก็มีกำไรแค่นั้นเองนะครับตรงนี้คือโซนแนวต้านเขาหรือเช่นกดตรงนี้ถ้าให้มองกดจริงๆมันก็กดอยู่นี่แหละที่มันไม่ผ่าน 8,000 ก็เพราะไอ้เส้นนี้มันกดอยู่ใน time frame week แต่ทีนี้เราเห็นตรงนี้แม้1 2ทีนี้พอทำ1 2เสร็จปุ๊บมันอาจจะมีการรีเทสเนาะแต่ตอนนี้โอเคตรงนี้1ตรงนี้2ยังไม่ผ่านยังปิดยืนเหนือไม่ได้แบบชัดๆถ้าเราอยากให้มันชัดๆก็ซูมเข้าไป ปล่อยมุกแป๊กตลอดช่องเฮียอะไรวะเนี่ยโอเคนะครับตรงนี้นะครับก็เราจะเห็นได้ว่ามันมีแนวต้านแนวรับที่ดันราคาขึ้นไปนะครับแนวรับตอนนี้อยู่ที่ 7,200 นะครับส่วนแนวต้านคือ 8,000 ดังนั้นตอนนี้มันจะอยู่ในกรอบนี้แล้วเดี๋ยวถ้ามันวิ่งชนตรงนี้มันจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงก็ต้องมารอลุ้นกันดูส่วนแนวรับถ้าตรงนี้หลุดลงมานะครับอาจจะรอเก็บของที่โซน 6,800 ถึง 6,600 ละกันนะครับจุดนี้น่ารักน่าลุ้นนะครับน่ามีโอกาสไปต่อนะครับ4 ชั่วโมงอยู่ในไทม์เฟรมตรงนี้มันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมมีจุดนี้นะครับที่เพิ่งเบรกขึ้นมาเห็นไหมเบรกแนวต้านขึ้นมาพยายามใช้เวแล้วก็พยายามที่จะเกาะอยู่บนเส้น EMA 20 ที่โซน 7,500 ดังนั้นถ้ายังไม่หลุด 7,500 ยังอาจจะโชคดีได้ลุ้นไปต่อแต่ถ้าหลุด 7,500 แปลว่าตรงนี้ A B แล้วเดี๋ยวลง 4 หาที่ปรับฐานแล้วนะครับอาจจะ 7,500 เสร็จ 7,200 ใหม่อีกรอบไหมแต่ถ้าหลุด 7,200 ก็น่าจะไหลยาวลงมาข้างล่างนะครับมาให้เก็บแถวๆโซน 6,000 กว่านะครับทีนี้ XMR นะครับ XMR หรือเจ้าโมเนโลเนี่ยนะครับตัวนี้ผมก็เคยให้โซนแนวรับไว้แล้วเนอะโซนนี้เห็นไหมแนวรับแนวต้านพอมันพุ่งขึ้นมาปุ๊บมันก็ลงมาขึ้นมาลงมาเห็นปะอยู่ในโซนนี้อีกแล้วแล้วก็อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมอีกเช่นกันดังนั้นช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยเข้าโหมดกรอบสามเหลี่ยมกันทั้งนั้นเลยนะครับเข้าโหมดกรอบสามเหลี่ยมหลุดสามเหลี่ยมเบรกขึ้นได้ไปต่อเบรกลงเจอกันที่160ประมาณนี้เนาะสุดท้ายแล้ว APT นะครับทุกคนคิดว่ามันจะไปต่อแต่ผมคิดว่าจบรอบแล้วขึ้นไปตรงนี้16นะครับวกหัวตกลงมาแล้วตรงนี้มีไดตั้งแต่ตรงนี้นะตรงนี้นี่คือมันเล่น X10 ขึ้นมาแล้วก็ปั่นประสาทว่าฉันติดต้านไม่ผ่านจะเริ่มลงแม่งลากขึ้นต่อนะครับดังนั้นจุดนี้มีโอกาสลงรีเทสนะครับแนวรับจะอยู่ที่โซน17กว่า 17.27 แถวๆนี้นะครับแนวรับถ้าลงมานะแต่ถ้าไม่ลงล่ะมันกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้เราเห็นแล้วหลุดแนวรับเห็นไหมหลุดแนวรับมีอะไรมารับมีเส้น EMA 20มารับอยู่ที่ 17.72 นะครับถ้ารับอยู่มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อแต่ถ้ารับไม่อยู่จะลงมารีเทสเช่นแนวรับเช่นนี้ลากลงมานิดนึงแนวรับเช่นนี้ก็จะอยู่แถวๆประมาณ 17.15 ถึง 17ละกันแถวๆนี้นะครับหลุดตรงนี้ไหลมา16ใหม่แต่ผมคิดว่าน่าจะเริ่มหมดรอบถ้า MACD ตรงนี้เดี๋ยวตัดลงเมื่อไหร่ก็น่าจะเริ่มไหลนะครับ4 ชั่วโมงยังเปิดเป็นแท่งกลับตัวลงมาแล้วก็มีทำ lower low ลงมานิดนึง MACD ยังไม่ตัดลงนะครับแต่สัญญาณ Divergence เริ่มมาแล้วดังนั้นให้ระมัดระวังแล้วกันนะครับ Time Frame Day นะครับแท่งนี้คือแท่งเขียวมหัศจรรย์นะตรงนี้มี Bearish Hidden นิดนึงแต่แท่งนี้ยังถือว่าลงไม่เยอะแปลว่าจังหวะลงยังไม่ใช่วันนี้เพราะถ้ามันจะลงมันต้องลากลงมาให้เกินครึ่งแท่งถ้ามันลากลงมาเกินครึ่งแท่งได้แปลว่าสัญญาณการเริ่มลงจะเริ่มมาแล้วนี่ไงผมเคยบอกแล้วว่าเปิดตัวมาขึ้นลงขึ้นส่วนไอ้แท่งนี้ไม่รู้มาจากไหนนะครับแท่งมหัศจรรย์100 เหรียญเนี่ยเป้า target มันอาจจะอยู่ที่100แบบนี้ก็ได้นะครับก็ไม่มีใครรู้นะดังนั้นตอนนี้จาก18อาจจะวิ่งไป100ก็ได้นะแล้วแท่งวีคนะครับยังเป็นแท่งที่ขึ้นแบบมีพลังนะครับยังมีลุ้นไปต่อได้ไม่ใช่ว่ายังไม่มีนะครับ
ตราบใดที่มันยังไม่หลุดลงมาข้างใต้เช่นนี้ถ้ามันรีเทสแล้วไม่หลุดหรือมันเปิดแค่โดจิบนนี้มันยังไม่ลงนะครับหลุดใต้17ค่อยว่ากันถ้าหลุดใต้17แปลว่ามีโอกาสเริ่มไหลแล้วเริ่มเปลี่ยนเป็นขาลงได้นะครับแต่แนวรับก็คือ17 16 15ตามลำดับแล้วกันนะครับทำโลเวอร์โลเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละหมดรอบนะครับแต่ถามว่าถ้าเรามานั่งมองเวฟเนี่ยตรงเนี้ย1 2 3ขึ้น4เห็นปะมี4ขึ้นนะตรงนี้เป็น X10 wave ขึ้นมาแล้วนะไม่รู้จะ X10 ต่อได้ไหมขึ้นอยู่กับความกาวแล้วกันนะครับถ้ายังกาวก็ยังขึ้นไปต่อได้มาดูใน time frame day นะครับ time frame day นี่โคตรพีคขึ้นมาเสร็จตรงนี้ผมมองว่าก้อนนี้คือ3แล้วนะ3 4ขึ้น5เห็นปะเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่าแอปน่าจะมีขึ้น5อีก1ครั้งนะครับทีนี้พอทำขึ้น5เสร็จอาจจะค่อยๆเริ่มลงแล้วกันคิดว่าน่าจะค่อยๆเริ่มลงแต่การลงทำ2เนี่ยไม่รู้จะลงเยอะไหมมาตีฟิโบก่อนทาร์เก็ตเนี่ยคิดว่าน่าจะลงมานะครับอย่างน้อยๆก็ต้อง 0.5 นี่แต่ถ้าอยากไปต่อรัวๆนะมันต้องไม่หลุดต่ำกว่า 15.6 ตรงนี้คือต้องไม่ลงเกินครึ่งแท่งดังนั้นถ้าแอปจะไปต่อต้องลงแตะตรงนี้แล้วขึ้นต่อเลยแต่ดูดิเส้นแม่งยังตามมาไม่ทันเลยสุดท้ายเดี๋ยวมึงก็ต้องรอเส้นจะใช้เวจะอะไรต่างๆปรับฐานตรงนี้ไปก่อนหรือยังไงก็ตามสุดท้ายมันต้องรอเส้นขึ้นไปหานะครับดังนั้นตรงนี้คิดว่าน่าจะเริ่มลงแล้วจากสัญญาณ RSI จากสัญญาณ MACD 4 ชั่วโมงยังนะครับแต่1ชั่วโมงเริ่มมาแล้ว1ชั่วโมงเริ่มมาแล้วมันเริ่มลงมาหาเส้น EMA 20แล้วนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่หลุดไปต่อโอเคทีนี้ผมต้องขอแจ้งนิดนึงนะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยจนถึงวันพุธหน้านะครับผมต้องทำพิธีศพนะครับให้กับทางคุณพ่อนะครับพอดีคุณพ่อเขาเสียไปวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าทางคนจีนเนาะเขาก็จะให้เลื่อนงานศพออกไปแล้วก็ให้เหมือนกับว่าคุณพ่อเขายังไปเที่ยวอยู่ยังไม่ได้เสียนะหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็เลยยังทำคลิปได้นะครับแต่ว่าสภาพจิตใจก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสวดวันแรกนะครับก็อาจจะมาดึกๆหรืออะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับโอเควันนี้ก็ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ขอบคุณที่ติดตามนะครับ